โอมากาเสะหัวละไม่ถึง 2,000 บาทจัดเต็มกว่า2ชั่วโมงกว่าวัตถุดิบนำเข้าคุ้มเกินราคามากๆแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านชิโร่โอมากาเสะร้านนี้จะอยู่แถวพัฒนาการราคาเริ่มต้นถูกมากๆเพียง1,000 กว่าบาทเท่านั้นหลังจากที่เข้ามานั่งเชฟก็จะเสิร์ฟเป็น Welcome Drink เป็นยูสุสปาร์คลิงที่มีกลิ่นหอมมากๆรสชาติหวานอมเปรี้ยวพร้อมกับซุปกาที่นี่เติมไม่อั้นนะครับแค่เปิดฝาก็ได้กลิ่นหอมอบอวลไปหมดบีบมะนาวเพิ่มความสดชื่นตั้งแต่เข้ามาเชฟจะถามว่าเราทานอะไรหรือแพ้อะไรบ้างส่วนผมก็ทานทุกอย่างครับมาทานที่นี่ไม่ต้องกลัวจะไม่อิ่มนะครับเพราะนอกจากเมนูคอร์สแล้วยังมีอาราคาร์ทด้วยซึ่งต้องบอกว่าอาราคาร์ทนี่ราคาถูกมากๆโอโทโร่คำละไม่ถึง100 บาทโอมากาเสะที่นี่เนี่ยจะไม่ได้มีแค่ซูชินะครับแต่เป็นฟูลคอร์สที่มีจานร้อนจานเย็นของว่างรวมไปถึงของหวานด้วยครับวันที่มาเนี่ยเชฟบอกว่าปลามันยังเย็นอยู่ก็เลยเสิร์ฟเป็นเอดามาเมะหรือว่าถั่วแระญี่ปุ่นมาให้ทานระหว่างรอนะครับโดยเชฟบอกว่าถ้าอุณหภูมิของข้าวกับปลามันไม่แมทช์กันเนี่ยอาจจะทำให้เสียรสชาติได้ครับในที่สุดไข่ตุ๋นจานแรกก็มาเสิร์ฟครับหลังจากที่นั่งรอสักพักส่วนตัวผมกับแฟนชอบทานอาหารญี่ปุ่นกันมากๆครับเราไปญี่ปุ่นกันค่อนข้างบ่อยพอมีร้านอะไรเปิดใหม่ก็อยากไปลองตลอดไข่ตุ๋นที่นี่จะเนื้อเนียนนุ่มออกไปทางเหมือนพุดดิ้งแล้วก็จะโรยหน้าด้วยอิคุระทานแล้วสบายท้องมากครับ หลังจากทานไข่ตุ๋นได้สักพักก็มีขิงดองมาวางใจเริ่มชื้นเพราะคิดว่าเดี๋ยวคงเป็นซูชิแล้วครับนี่ก็ซุปกาถ้วยที่3แล้วครับอร่อยไม่อร่อยดูเอาเองละกันแล้วตอนนี้นะครับเชฟก็เอาทาโกะมันมะหรือว่าไข่ของปลาหมึกยักษ์เนี่ยมาให้เราดูว่าวันนี้จะเป็นเกรดไหนวันที่ผมมากินเป็นวันศุกร์เป็นวันที่ของเข้าพอดีร้านนี้เชฟก็มาโชว์อีกแล้วครับอันนี้คือซูจิโกะหรือว่าไข่ปลาแซลมอนโดยซูจิโกะกับอิคุระเนี่ยตัวซูจิโกะจะให้ความหนึบมากกว่าเด้งเหมือนอิคุระครับหาทานค่อนข้างยากโดยส่วนมากก็จะอยู่ตามร้านโอมากาเสะทั่วไปผ่านมานานขนาดนี้ยังไม่ถึงซูชิแอปเปิไทเซอร์ก็มาอีกจานนี้เป็นแซลมอนทานคู่กับไข่ปลาหมึกยักษ์หรือว่าตัวทาโกะมันหมักแล้วก็เป็นวาซาบิดองออนท็อปต้องบอกว่าวาซาบิที่นี่ทำได้ค่อนข้างดีนะครับมันไม่มีความฉุนเลยมีแต่ความหอมแล้วก็เป็นแอปเปิไทเซอร์อีกจานนี้ผมค่อนข้างชอบมากๆเป็นก้ามปูทานคู่กับข้าวเป็นข้าวซูชิคลุกมันปูรสชาติไปทางหวานอ่อนๆนวลๆหอมๆแล้วก็เป็นอีกจานที่ยังไม่ใช่ซูชิครับแล้วที่เชฟเอามาเสิร์ฟก็คือแก้มปลาฮามาจิย่างเกลือที่เชฟบอกว่าปลาตัวนี้เพิ่งมาเมื่อเช้าตามด้วยหอยสังต้มซีอิ๊วแอปเปิไทเซอร์ที่นี่เยอะมากๆครับเอาตรงๆตอนนี้เริ่มจะอิ่มแล้วยังไม่ทันทานซูชิเลยในที่สุดช่วงเวลาที่ผมรอคอยซูชิคำแรกปลาซันมะแค่คำแรกก็ประทับใจมากๆมีความมันอยู่ในตัวไม่คาวมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวผมชอบมากครับแล้วคำที่2ก็มาถึงคำนี้คือปลาฮามาจิส่วนท้องที่ไขมันค่อนข้างเยอะเป็นตัวเดียวกับที่เราทานแก้มปลาย่างไปเมื่อกี้บอกได้คำเดียวว่าอร่อยครับ
พอเข้าช่วงซูชิเนี่ยรู้สึกว่าอาหารค่อนข้างเร็วมากๆ แป๊บคำที่3มาอีกแล้วคำนี้คือปลามาไดครับอย่างหนึ่งที่ผมต้องชมจริงๆก็คือข้าวซูชิที่นี่อร่อยจริงๆเชฟจะเน้นเป็นสไตล์เอโดมาเอะหรือว่าที่เป็น traditional ดั้งเดิมให้ได้รับรสชาติของวัตถุดิบนั้นจริงๆหลายคำที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือชิมะอาจิครับเป็นหนึ่งในปลาที่ผมชอบที่สุดมันจะมีความมันแล้วก็มีความกรอบอร่อยมากครับ หลักคำนี้ก็คืออาคาไกหรือว่าหอยแครงญี่ปุ่นเป็นเมนูที่ผมรู้สึกว่าทำค่อนข้างยากเพราะว่าเคยทานหลายร้านแต่บางร้านถ้าทำไม่ดีเนี่ยจะมีกลิ่นคาวแต่ที่นี่ทำมาได้ดีมากครับต่อกันด้วยปลาแซลมอนสำหรับคำนี้ผมถือว่าเฉยๆครับก็คืออร่อยแบบมาตรฐานทั่วไปไม่ได้ว้าวเป็นพิเศษ อย่างหนึ่งที่ต้องบอกก็คือที่นี่เชฟจะทาโชยุให้ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะอยากให้ได้ทานวัตถุดิบที่เป็นรสชาตินั้นจริงๆก็เลยจะมีถ้วยโชยุแยกไว้ให้หลายคำนี้ก็คืออากามิเป็นเนื้อแดงของ Bluefin Tuna ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นคำโปรดของใครหลายๆคนซึ่งที่นี่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับ เชฟน่าจะเห็นหน้าฟินของแฟนผมเลยทำเป็นซาชิมิทานคู่กับวาซาบิดองมาให้อีก1คำนุ่มละลายมากๆครับต่อจากอากามิก็คือชูโทโร่ยังอยู่กับบลูฟินทูน่าแต่ว่าคำนี้จะเป็นส่วนที่มีมันแทรกปานกลางนะครับคำนี้ก็เหมือนเดิมครับฟินมากๆ จานนี้ที่เชฟเอามาให้เบรกก่อนที่จะเข้าโอโทโร่ที่เป็นส่วนมันค่อนข้างเยอะตัดเลี่ยนด้วยชิเมะซาบะสดเอาไปทำแบบอาบุริหรือว่าเผาไฟอ่อนๆให้มีกลิ่นหอมทานคู่กับซอสพอนสึเปรี้ยวๆเป็นการเบรกรสชาติที่ลงตัวมากๆ มาถึงตอนนี้เป็นซุปถ้วยที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วนะครับคำที่ผมรอคอยโอโทโร่คำนี้มันแทรกอยู่ในทุกอนูของเนื้อปลาละลายตั้งแต่เข้าปากคำที่ผมได้ไม่มีเอ็นเลยนะครับจริงๆวันนี้ผมถามเชฟว่ามีอูนิในคอร์สไหมเชฟบอกว่าไม่มีนะครับเราก็เลยถามว่างั้นขอซื้อได้ไหมเป็นอะลาคาร์ทเพิ่มเชฟบอกว่าไม่ขายเพราะว่าวันนี้อูนิที่ได้มาเนี่ยเกรดไม่ถึงควอลิตี้ของโอมากาเสะจริงๆน่าเสียดายมากๆครับคำนี้เป็นคำที่ทุกคนเห็นตอนต้นคลิปเป็นไข่ปลาแซลมอนซูจิโกะซึ่งเชฟทำออกมาได้เค็มกำลังดี
รสชาติเค็มอ่อนๆมีความหนึบแต่ว่าไม่กรอบไม่เหมือนอิคุระที่อยู่ในร้านทั่วไปแล้วที่ทุกคนเห็นเชฟกำลังตั้งหม้อเพื่อเตรียมลวกเจ้าทาโกะมันมะหรือว่าไข่ของปลาหมึกยักษ์ครับต้องบอกว่าเมนูที่นี่จะเปลี่ยนไปทุกวันจริงๆนะครับตามวัตถุดิบที่เชฟได้รับมาในแต่ละวันว่าวันนั้นมีอะไรที่อร่อยบ้างวันนี้เชฟจะเสิร์ฟเจ้าไข่ปลาหมึกยักษ์เป็นแบบทานคู่กับหัวไชเท้าขูดราดด้วยซอสพอนสึให้รสชาติมันๆเปรี้ยวๆสดชื่นดีครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกก็คือว่าพอนสึที่นี่เนี่ยมีความพิเศษมากๆเพราะว่าเชฟบอกว่าทำเองตั้งแต่ต้นมีกลิ่นหอมของยูสุแล้วก็ความเปรี้ยวที่ไม่โดดเกินไปกลมกล่อมมากๆมาถึงตรงนี้จริงๆคือใกล้จบคอร์สแล้วนะครับแต่ด้วยความที่อร่อยจริงๆผมเลยสั่งอะลาคาร์ทเพิ่มกับแฟนประมาณ 3-4 คำโดยคำแรกนะครับคืออิกะหรือว่าปลาหมึกนั่นเองจังหวะนี้ต้องบอกว่าคืออิ่มแล้วแต่มันยังติดใจอยู่แล้วอะลาคาร์ทคำที่สองก็มาถึงโฮตาเตะหรือว่าหอยเชลล์นั่นเองเชฟบอกว่าหอยเชลล์วันนี้ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคผมว่าดีมาตรฐานเลยไม่ได้มีข้อติตรงไหนต้องบอกว่าอีกะคำแรกอะครับผมจำไม่ได้ว่าแบบ40หรือ50บาทนี่แหละส่วนหอยเชลล์คำเมื่อกี้ก็น่าจะประมาณ60บาท70บาทเท่านั้นเองอาราคาร์ทคำที่3ครับเป็นกุ้งหวานอามะเอบิทานคู่กับไข่ของตัวเองคำนี้แฟนผมบอกว่าดีเกินคาดมากๆอิ่มก็จะสั่งเบิ้ลอีกคำหนึ่ง ร้านนี้จะปิดทุกวันจันทร์นะครับแล้วก็มีปิดระหว่างวันด้วยคือเปิดถึงประมาณบ่ายเราก็ปิดเราก็เปิดช่วงเย็นเหมือนร้านญี่ปุ่นทั่วไปสำหรับใครที่อยากมาทานโอมากาเสะต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะครับอย่างน้อยประมาณ1วันเพื่อให้เชฟได้เตรียมวัตถุดิบให้พอดีกับจำนวนคนที่เข้ามาและคำสุดท้ายก็คือซูจิโกะนั่นเองแต่ว่าคำนี้แฟนผมทานคนเดียวนะครับผมอิ่มจนไม่ไหวแล้ว ใครที่อยากตามมาก็อย่าลืมเช็ควันเวลาทำการพร้อมโทรเข้ามาจองด้วยนะครับปิดท้ายของข้าวสุดท้ายของมื้อนี้ก็คือเนกิโทโร่แต่ว่าที่นี่เสิร์ฟเป็นด้งครับเนกิโทโร่ก็คือการเอาปลาทูน่าส่วนต่างๆมาสับให้ละเอียดแล้วก็ทานคู่กับต้นหอมรสชาติอร่อยเหมือนเดิมแต่บอกตรงๆว่าผมอิ่มจนแทบทานไม่ไหวละครับ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือที่นี่สามารถตั้งบัดเจ็ตได้นะครับเช่นโดยไม่ว่าทุกคนจะมีงบเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถลองบอกเชฟได้แล้วเดี๋ยวเชฟจะดูว่าจะทำเมนูเป็นคอร์สแบบไหนออกมาให้ได้บ้างการมื้อนี้ของผมโดยรวมถือว่าชอบมากๆเราก็รู้สึกคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปผมเจอร้านนี้โดยบังเอิญนะครับเพียงเพราะว่าร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ข้างที่ผมพาแมวไปอาบน้ำเลยถือโอกาสแวะมาทานระหว่างรอบรรยากาศภายในร้านถือว่าอบอุ่นครับเชฟอัธยาศัยดีเป็นกันเองพนักงานก็น่ารักจบคอร์สของวันนี้ด้วยไอศครีมวันที่ผมมามี3รสชาติแต่ผมเลือกไม่ถูกทางร้านก็เลยให้ลองทั้ง3รสชาติเลยมีบวยมียูสุแล้วก็มีลินจีครับส่วนตัวผมชอบยูสุที่สุดวันนี้ที่ผมมาทานไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์นะครับเป็นจ่ายเงินทานเองทั้งหมดที่ทุกคนเห็นทานเยอะขนาดนี้บินออกมาไม่ถึงหัวละ 2,000 จริงๆครับถ้าตัดเครื่องดื่มเย็นๆที่ผมสั่งเยอะไปนิดนึงออก
น่าจะคนละประมาณ 1,600 บาทเองครับอย่างที่บอกว่าพวกเราจ่ายเงินทานเองเราก็ส่วนตัวชอบมากอยากช่วยโปรโมทร้านสำหรับใครก็ตามที่มีแพลนไปทานร้านนี้เพียงแค่บอกว่ามาจาก Pretty on the Budget ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook Instagram รับส่วนลดไปเลยทันที 10% สำหรับเงินสดและบัตรเครดิต 5% ครับเป็นการทานโอมากาเสะที่ยาวนานน่าจะที่สุดในชีวิตของผมเลยสำหรับใครที่อยากมาทานผมจะปักชื่อร้านแล้วก็ description location ไว้ให้ใต้คลิปนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปยาวคลิปแรกหากใครมีข้อติชมยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วนี่คือบิลของวันนี้ครับ